คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่คิดว่าใครหลายๆคงจะไม่เคยได้ยินหรือว่าเคยรู้จักกับตัวนี้มาก่อนนะครับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมตัวนี้ก็คือตัว Doorbell DB10 ของต้าหัวเทคโนโลยีนะครับนี่ตัวนี้เลยตัวรูปทรงยาวๆตัวนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าทำไมไออุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดอเบลได้ยังไงแล้วทำไมถึงรูปทรงถึงจะต้องเป็นรูปทรงที่เป็นลักษณะสูงยาวแล้วก็ทรงมนอะไรแบบนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องบอกท่านคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าโดยปกติเนี่ยบริเวณบ้านหรือว่าบ้านหลายๆคนโดยทั่วไปเนี่ยจะมีตัวดอเบลที่อยู่บริเวณหน้าบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ตัวดอเบลที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นการกดปุ่มแล้วก็จะให้เสียงภายในบ้านเกิดขึ้นใช่ไหมครับเพื่อให้ผู้ใช้หรือว่าผู้พักอาศัยภายในบ้านเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่ามีใครเข้ามาหาเราหรือว่ามีใครมาเยี่ยมเรานะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Doorbell นะครับตัวนี้นะครับ Doorbell DB10 ของตัวต้าหัวเนี่ยมีการผสมผสานของตัวกล้องเข้าไปถ้าหลายๆคนจะสังเกตเห็นในมือของผมที่ถืออยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบาย2ส่วนนะครับวิธีการใช้งานของตัว Doorbell ตัวนี้นะครับมีการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันลี่เฉิงนะครับตัวแอปพลิเคชันลี่เฉิงเนี่ยจะใช้ในการอินเทอร์เฟซผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับเมื่อทำการติดตั้งแล้วสามารถใช้งานผ่านตัวอุปกรณ์ device ตัวนี้ได้แต่ผมจะขออธิบายตั้งแต่ส่วนที่เป็นของฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์นะครับตรงส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับในส่วนของด้านหน้าที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์นะครับเริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยเป็นรูปกลมๆดำๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัวตาโลโก้แล้วก็เป็นตัวปุ่มที่ให้กดเพื่อให้สัญญาณเสียงนะครับรอบๆตัวปุ่มก็จะมีไฟสัญญาณแจ้งเตือนสถานะของ device นะครับถัดลงมาด้านล่างสุดก็จะเป็นตัวสปีกเกอร์นะครับที่ใช้ในการสื่อสารผ่านตัว device นะครับเพื่อสื่อสารกับบุคคลที่อยู่หน้ากล้องตัวนี้ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันส่วนในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับตัวออดที่อยู่ในบ้านนะครับ2ปุ่มนี้สามารถต่อได้เลยแล้วก็จริงๆแล้วเวลาติดตั้งเราจำเป็นที่จะต้องถอดตัวฝาหลังนะครับซึ่งในกล่องนี้ก็ให้พวกไขควงมาอยู่แล้วในกล่องนี้จะให้ตัวที่เป็นไขควงนะครับไขควงที่ใช้ในการแกะแล้วก็ติดตั้งให้มาตรวัดแนวระนาบแล้วก็ให้ตัวสายชาร์จที่เป็นไมโคร USB แล้วก็ให้ตัวน็อตที่ยึดกับตัวฝาผนังบ้านได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวฝาปิดกล่องนี่ครับตัวฝาปิดกล่องก็จะเป็นรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็ตามด้วยรุ่นโมเดลของแบรนด์นะครับในส่วนของการใช้งานที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับจะใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันลี่เฉิงที่เป็นไอคอนสีส้มๆนะครับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะใช้งานได้ในรูปแบบของการพอสและเพย์ตัวภาพนะครับผ่านตัวกล้องสามารถที่จะส่งเสียงหรือว่าไว้สัญญาณวิดีโอคอลผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ผ่านตัวกล้องบน device แล้วก็สื่อสารไปยังผู้รับสารที่อยู่ตัวหน้ากล้องนะครับอาจจะเป็นคนแปลกหน้าหรือคนรู้จักก็เราสามารถสื่อสารผ่านตัวกล้องตัวนี้ได้ส่วนต่อมาในส่วนที่2เราสามารถที่จะแคปเจอร์ภาพผ่านตัวแอปพลิเคชันได้โดยมีฟังก์ชันในการแคปเจอร์แล้วก็ตัวถ่ายแคปเจอร์แบบวิดีโอนะครับแคปเจอร์ในรูปแบบของวิดีโอตัวนี้ก็สามารถที่จะเซฟไฟล์ครับลงมาบนเครื่องสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับและฟังก์ชันที่น่าสนใจหรือว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจของตัว device ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันในการตรวจจับวัตถุนะครับหน้ากล้องหรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า motion detection นะครับตัวนี้จะเป็นการตรวจจับวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ของหน้ากล้องคนสัตว์สิ่งของเมื่อมีการขยับเขยื่อนหน้ากล้องปุ๊บตัวกล้องสามารถที่จะ detect แล้วก็อะลามขึ้นไปบนแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ได้นะครับและผู้ใช้สามารถที่จะสื่อสารเข้ามาได้ณเวลานั้นเลยหากตัว device เนี่ยทำการ detect ได้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันว่าไอตัว Doorbell DB10 เนี่ยบอกกับกลุ่มผู้ใช้แบบไหนนะครับผมคิดว่าตัว Doorbell DB10 เนี่ยเหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ที่รู้สึกว่าบ้านตัวเองในช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไว้ตรวจจับคนแปลกหน้าตรวจจับพวกหมาหรือว่าสุนัขแมวอะไรพวกนี้นะครับที่มันผ่านบริเวณหน้าบ้านที่แบบบางทีเราก็ไม่ชอบใช่ไหมครับว่าใครมาผ่านหน้าบ้านแล้วบ้างบางทีไม่ค้นบ้างกับสัตว์บ้างแล้วก็รู้สึกรำคาญแล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางทีมันเกิดปัญหาการลักขโมยเกิดขึ้นใครมาวนเวียนป้วนเปี้ยนหน้าบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้จะช่วยในการจัดเก็บหลักฐานให้กับผู้ใช้ได้นะครับและเดี๋ยวผมคิดว่าข้อเสียนิดนึงนะครับก็คือการที่เราจะต้องถอดตัว device เนี่ยไปชาร์จแบต
ผ่านไมโคร USB ซึ่งคล้ายๆกับตัวการชาร์จแบบชาร์จโทรศัพท์นะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยแบบสะดวกในเรื่องของการชาร์จแบตหน่อยแต่ก็คงคิดว่าช่วยเซฟ security ของคนภายในบ้านแล้วก็บางครั้งเราจำเป็นที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ไกลๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยเป็นหูเป็นตาของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหากว่าต่อไปเนี่ยมีอุปกรณ์สมาร์ทโฮมชิ้นใดที่น่าสนใจผมก็จะมาบอกต่อแล้วก็เล่าเรื่องราวประสบการณ์ดีๆให้คุณผู้ชมฟังอีกนะครับแต่ถ้ายังไงแล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ